หลายคนน่ะเคยดูคลิปของน้ำที่เคยทำไปแล้วนะคะว่าเวลาเลี้ยงยีสต์เนี่ยเราจะสามารถเลี้ยงแบบเปลี่ยนไฮเดรชันของมันคือเปลี่ยนความเหลวของตัวยีสต์เนี่ยจากแบบเหลวไปเป็นแห้งแล้วก็แห้งไปเป็นเหลวนะคะซึ่งแบบเหลวเนี่ยเขาจะเรียกมันว่า liquid levain นะคะแบบแห้งก็จะเรียกว่า stiff levain คราวที่แล้วจากคลิปที่แล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าน้ำอาจจะอธิบายแล้วดูแล้วอาจจะงงนะคะคลิปนี้เลยขออนุญาตอัปเดตแล้วก็อธิบายให้ฟังกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะจะอธิบายแบบง่ายๆเลยนะคะให้เข้าใจง่ายๆนะคะก่อนอื่นมาดูชาร์ตนี้เลยนะคะคือเวลาเราคิดไฮเดรชันนะคะเดี๋ยวน้ำทำให้ดูนะคะอย่างเวลาเราต้องการหาอันนี้ก็คือไฮเดรชันเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็คือเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักแป๊บนึงค่ะมันไฮเดรชันในที่นี้ความหมายของมันก็คือว่ามันก็คือการที่เอาน้ำก็คือ water นี่เองค่ะนะคะหารด้วยแป้งนะคะก็คือแป้งทั้งหมดของเรามีเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นแป้งขนมปังหรือแป้งอะไรก็ตามถือว่าเป็นแป้งทั้งหมดนะคะก็คือหารด้วยแป้งนะคะแล้วก็คูณด้วย 100% ออกมามันก็จะได้เท่ากับ hydration percent ตรงนี้นะคะนี่นะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจพื้นฐานตรงนี้อยู่แล้วเวลาน้ำเลี้ยงยีสต์เนี่ยน้ำก็จะใช้หลักการนี้เป็นตัวที่คำนวณในการเลี้ยงยีสต์ของน้ำนะคะซึ่งวิธีการเลี้ยงยีสต์เนี่ยเรามาดูอย่างนี้ก่อนนะคะน้ำจะแบ่งอย่างนี้สมมุติอันนี้เป็นชาร์ตนะคะตรงนี้น้ำขอใช้คำว่าตรงนี้เป็นลิควิดลิควิดจะเป็นสีแดงนะคะแล้วก็ตัวสติปนี่นะคะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็จะเป็นน้ำหารด้วยแป้งนะคะก็คือ water หารด้วยแป้งก็คือ flour นะคะโดยปกติถ้าคุณทำเป็นลิควิดคุณรู้ไว้เลยว่าลิควิดเนี่ยมันก็คือน้ำ1 ส่วนแป้ง1 ส่วนแสดงว่าไม่ว่าคุณจะดึงตัวเลอแวงออกมาที่เท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันจะออกมาเป็นน้ำ1 ส่วนแป้ง1 ส่วนอันเนี้ยถ้าเราคิดเป็นอัตราส่วนมันก็เหมือนในเลอแวงทั้งหมดมันแบ่งออกมาเป็นเลข2เป็นตัว2นะคะแต่ถ้าเป็นสติปเนี่ยให้จำไว้ว่าสติปเนี่ยมันจะคือน้ำ1 ส่วนแป้ง2 ส่วนไม่ว่าคุณจะดึงเลอแวงออกมาเป็นเท่าไหร่นะคะในนั้นข้างบนเป็น1ข้างล่างเป็น2หมายความว่าน้ำก็คือ1 ส่วนแป้งก็คือ2 ส่วนถ้าคุณเข้าใจหลักการนี้คุณก็จะรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยทั้งหมดเวลาดึงเลอแวงออกมาเราคิดได้ง่ายๆว่าถ้าเป็นสติปมันจะสามารถแบ่งออกมาได้เป็น3 ส่วนนะคะเราจะมาทำลิควิดเลอแวงให้มาเป็นสติปเลอแวงนะคะลิควิดเลอแวงก็คือแบบเหลวนั่นเองนะคะเอาทำให้ออกเป็นสติปก็คือแบบแห้งนะคะมาพูดถึงเหตุผลอันนี้ก่อนดีกว่าว่าทำไมถึงจะต้องทำเป็นสติปคือสติปเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันจะสามารถเก็บในตู้เย็นได้นานกว่าด้วยนะคะเพราะว่าตัวไฮเดรชันก็คือน้ำมันจะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำจะชอบใช้สติปนะเก็บในตู้เย็นได้เป็นเดือนๆเพราะมันแค่เลี้ยงเดือนละครั้งแล้วอันที่2เนี่ยก็คือเวลาเดินทางอย่างเวลาเราจะต้องพกตัวเลอแวงเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าส่งไปให้ใครต่างๆนานาเราสามารถเลี้ยงเป็นสติปได้นะคะแล้วก็อย่างที่3ก็คือน้ำจะชอบทำสติปเลอแวงเอาไปใช้ทำขนมปังเนื้อนุ่มได้ด้วยนะคะก็คือกลับไปดูคลิปเก่าๆของเราได้เลยนะคะโอเคตอนนี้ถ้าคุณมีลิควิดเลอแวงของคุณอยู่แล้วนะคะเวลาเราเลี้ยงกันมันก็จะเป็น1 ต่อ 1 ต่อ 1 1 ต่อ 2 ต่อ 2อะไรก็แล้วแต่คุณก็จะทราบอยู่แล้วว่าน้ำกับแป้งมันจะเท่ากันนะคะเพราะว่าเรากลับมาที่อัตราส่วนอันนี้นะคะก็คือเวลาหาไฮเดรชันก็คือ water ก็คือน้ำหารด้วยแป้งนะคะก็คือแป้งด้านล่างนะคะทุกครั้งที่ดึงลิควิดเลอแวงออกมาให้เรารู้ว่าในนั้นน้ำกับแป้งมันจะเท่ากันเพราะฉะนั้นน้ำ1แป้งก็1ในเนี้ยออกมามันก็เลยจะถือว่าเป็นเหมือนมีในเนี้ยมีอยู่2 ส่วนนะคะเนี่ยเสร็จแล้วคราวเนี้ยเรายกตัวอย่างสมมุติเราดึงลิควิดเลอแวงออกมาสัก100 กรัมนะคะหาร2ปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าเราจะแบ่งออกมาเป็นน้ำเนี่ย50 กรัมนะคะแล้วก็แบ่งเป็นแป้งอีก50 กรัม
สิ่งที่เราต้องมาหาเนี่ยในที่นี้ก็คือเราจะมาหาว่าเราจะต้องฟีดเขาหรือเลี้ยงเขาอะเท่าไหร่มันถึงจะออกมาให้เป็นตัวสติปนะคะตรงนี้นะคะสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรามาเพิ่มที่แป้งก่อนนะคะเวลาเราเพิ่มที่แป้งอะเราจะมาดูว่าแป้งเนี่ยเราจะเติมที่เท่าไหร่เนี่ยอย่างต่ำอะเวลาน้ำจะเติมแป้งอะน้ำจะเติมอย่างต่ำเนี่ย1 เท่าหรือ2 เท่าของตัวน้ำหนักแป้งเดิมก็ได้แล้วแต่เรานะคะถ้าเราอยากจะเติมมากกว่านั้นก็คือสามารถทำได้เช่นกันนะคะเราเติมไปเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เรามันก็เหมือนแบบให้อาหารเขามากขึ้นในที่นี้น้ำจะเติมไปเลย2 เท่าของไอตัวน้ำหนักแป้งที่มีอยู่ในลิควิดเลอแวงนะคะอันนี้น้ำจะเติมไปสัก100 กรัมนะคะพอเรารู้แล้วปุ๊บ50 กรัมที่มีอยู่แล้วบวกที่เลี้ยงเข้าไปเพิ่ม100เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้น้ำหนักแป้งแล้วว่าตรงนี้มันคือ150นะคะออกมาเป็น150สติปเลอแวงมันเกิดจากการที่เราทำอ่ะก็คือเศษ1/2ก็คืออันเนี้ยข้างบนน่ะเป็นน้ำข้างล่างเป็นแป้งใช่ไหมคะมันก็คือเศษ1/2พอเรารู้ว่าข้างล่างอ่ะแป้งอ่ะมันคือ150 กรัมดังนั้นน่ะข้างบนน่ะมันก็เลยจะเป็น75ซึ่งที่มาที่ไปก็คือไอ้150ตรงเนี้ยไปหาร2นั่นเองเราก็จะรู้แล้วว่าน้ำคือ75 กรัมแป้งคือ150 กรัมนะคะอันนี้คือสิ่งที่จะออกมาให้มันเป็นสติปเลอแวงนะคะพอเรารู้น้ำหนักน้ำตรงนี้แล้วเราก็เอา75ไปลบ50ออกมาเป็นน้ำที่ต้องเติมอ่ะน้ำหนักน้ำที่ต้องเติมอ่ะมันก็คือ25 กรัมนั่นเองนะคะทวนนะคะสเต็ปแรกดึงลิควิดเลอแวงออกมาเท่าไหร่ก็ตามมาแยกแป้งแยกน้ำออกมาซึ่งในที่นี้ก็คือหาร2เพราะว่ามันมีน้ำกับแป้งอ่ะมีน้ำ1 ส่วนมีแป้ง1 ส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น50 สเต็ปที่2ก็คือเราเติมแป้งเข้าไปก่อนเติมแป้งเท่าไหร่ออกมาเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าน้ำหนักแป้งรวมอ่ะมันคือ150หาร2เราก็จะรู้น้ำหนักน้ำข้างบนพอได้น้ำหนักน้ำข้างบนก็ไปลบสิ่งที่มีอยู่แล้วออกมาเป็นสิ่งที่ต้องเติมมานะคะเพราะฉะนั้นง่ายแค่นี้เองคุณดึงลิควิดออกมา100มาถึงคนนะคะใส่น้ำเข้าไปก่อน25 กรัมคนให้เข้ากันก่อนแล้วก็ค่อยใส่แป้ง100 กรัมคราวนี้ก็คือคนให้เข้ากันปั้นให้หมดฝุ่นแป้งเลยนะคะอันนี้มันจะออกมาเป็นก้อนโดแห้งๆเลยคุณก็จะได้สติปเลอแวงที่เป็นไฮเดรชั่น 50% ออกมาแล้วค่ะหัวข้อถัดไปก็คือเราจะมาเปลี่ยนตัวสติปให้กลับมาเป็นลิควิดเลอแวงนะคะนี่นะคะสติปในที่นี้เปลี่ยนให้มันมาเป็นลิควิดซึ่งสติปก็คือแห้งเปลี่ยนให้มาเป็นเหลวนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้แบบที่มันเป็น1:1:1 1:2:2ได้ง่ายๆนะคะทุกครั้งเวลาเราจะเริ่มทำให้กลับมาที่ตัวนี้เนี่ยจำไอ้ตัวนี้ไว้เสมอนะก็คือน้ำอยู่ด้านบนหารด้วยแป้งด้านล่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นแป้งนี่นะคะเวลาเราดึงสติปออกมาเราจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าตัวสติปเนี่ยมันก็คือน้ำเป็น1 ส่วนแป้งคือ2 ส่วนซึ่งในที่นี้มันก็ถือได้ก็คือในทุกครั้งที่เราดึงออกมามันจะต้องมี3 ส่วนอยู่ในตัวสติปเลอแวงนะคะเพราะฉะนั้นเทคนิคของน้ำก็คือเวลาน้ำจะดึงสติปออกมาเมื่อไหร่น้ำจะดึงให้หาร3ลงตัวเพราะฉะนั้นเราดึงจำนวนไหนก็ได้นะคะให้มันคิดง่ายๆเหตุผลคือหลักการเดียวคือคิดง่ายๆให้หาร3ลงตัวยกตัวอย่างในที่นี้น้ำอาจจะดึงมา90 กรัมนะคะพอหาร3ออกมาเป็นการแยกแป้งแยกน้ำก็จะได้ตัวว่าพอ90มาหาร3น้ำก็จะรู้แล้วว่าในส่วนของที่เป็นน้ำด้านบนมันคือ30 กรัมที่เป็นแป้งด้านล่าง2 เท่านะคะมันก็คือ60เห็นนะเราก็จะมาแยกแป้งแยกน้ำยกตัวอย่างให้ดูอย่างนี้แป๊บนึงนะแยกเนี่ยนะคะจากไอ้90 กรัมมาแยกออกมาเป็นน้ำเนี่ยนะคะเป็นน้ำ30 กรัมแล้วก็แยกเป็นแป้ง60 กรัมนะคะสเต็ปที่2ก็คือสิ่งที่เราจะเลี้ยงมันจะอยู่ตรงนี้
แล้วเราถึงจะให้มันเป็นลิควิดตรงนี้นะคะสเต็ปที่2เราจะใส่แป้งก่อนนะคะเวลาเราใส่แป้งเนี่ยเราใส่จำนวนไหนก็ได้นะคะแต่ขออย่างต่ำขอให้ไม่น้อยกว่าแป้งที่เขามีอยู่แล้วนะคะในที่นี้น้ำยังไงก็ได้น้ำจะใส่ให้เกิน60 กรัมนะคะน้ำเลือกที่จะใส่140 กรัมเหตุผลไม่มีอะไรเลยเพราะว่า60บวก140ออกมาเป็น200มันคิดเลขง่ายค่ะแค่นั้นแหละเนี่ยฮะพอเรารู้แล้วว่าน้ำหนักแป้งนะข้างล่างมันคือ200ลิควิดมันเกิดมาจากน้ำ1 ส่วนแป้ง1 ส่วนเพราะมันน้ำกับแป้งต้องเท่ากันพอเรารู้ว่าแป้งมันคือ200ดังนั้นน้ำข้างบนมันก็ต้องเป็น200ด้วยเพราะน้ำกับแป้งมันต้องเท่ากันนะคะพอเราได้อย่างนี้มาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราเอา200เนี่ยมาลบ30 กรัมคือน้ำที่มีอยู่แล้วเราก็จะได้น้ำหนักน้ำที่จะต้องใส่เพิ่มเข้าไปมันก็คือ170นะคะถ้าเราดูง่ายๆนะเดี๋ยวนะลบอันนี้ให้ดูนี่ให้ดูนี่นะคะนี่เท่ากับ140สรุปเราก็คือว่าเราดึงสติปเลอแวงออกมา90 กรัมตรงนี้นะคะเราเอามาเติมน้ำนะคะใส่น้ำเข้าไป170 กรัมใส่แป้งไป140 กรัมคนให้เข้ากันมันก็จะได้ลิควิดเลอแวงออกมาแล้วค่ะพอเราเปลี่ยนสถานะจากสติปเลอแวงมาเป็นลิควิดแล้วเนี่ยที่เหลือพอมันเป็นลิควิดเลอแวงเวลาคุณเอามาเลี้ยงคุณก็แค่ดึงไอตัวลิควิดเลอแวงเวลามาเลี้ยงก็สามารถเลี้ยงเป็น1:1:1เลี้ยงเป็น1:2:2เลี้ยงเป็น1:3:3แล้วแต่เราได้เลยก็คือกลับมาวิธีการเลี้ยงยีสต์ปกติของเราได้เลยค่ะนะคะแล้วถ้าเราต้องการเลี้ยงให้สติปเลอแวงเป็นสติปเหมือนเดิมก็คือเราอยากจะเก็บมันไว้เป็นแบบแห้งนะคะวิธีการก็คืออย่างเงี้ยสติปเราก็รู้อยู่แล้วมันคือ1/2ออกมาเป็น1/2เวลาเราทำเราดึงสติปออกมาเวลาดึงให้หาร3ลงตัวนะคะเพราะว่าเหตุผลคือมันคิดเลขง่ายนะคะแล้วเราก็มาทำชาร์ตเหมือนเดิมเนี่ยทุกครั้งกลับมาที่ชาร์ตตรงนี้ค่ะว่าน้ำอยู่ข้างบนแป้งอยู่ข้างล่างเนี่ยนะคะอันนี้น้ำอันนี้คือแป้งนะคะออกมาเนี่ยเราดึงยกตัวอย่างเราดึงสติปออกมา90 กรัมนะคะหาร3เราก็จะรู้แล้วออกมาว่าเป็น30ก็คือ90หาร3ปุ๊บ1ส่วนคือ30 2ส่วนก็คือ60นะคะแล้วก็บวกสเต็ปที่2คือเติมแป้งอย่างต่ำเติมแป้งเท่ากันหรือมากกว่า2เท่าก็ได้แล้วแต่เรานะคะอันนี้ในที่นี้น้ำอยากให้เขาแบบอวบอ้วนกินเยอะๆอะไรเงี้ยน้ำก็ใส่แป้งไป2เท่าของตัวนี้นะคะน้ำก็จะใส่แป้งออกไป120 กรัมเราก็จะได้ออกมาเนี่ย60บวก120ออกมาเนี่ยก็จะเป็น180ใช่ไหม180ข้างล่างเนี่ยตัวแป้งเราได้180แล้วข้างบนก็ต้องเป็น1ส่วนนะคะ1ส่วนของข้างบนเนี่ยก็คือเอา180หารด้วย2ออกมาเนี่ยก็คือ90 กรัมที่ต้องเป็นน้ำ90เราก็ไปลบน้ำที่มีอยู่แล้วนะคะ90ลบ30ออกมาก็เป็น60เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือเนี่ยอันนี้คือจะเป็นสิ่งที่เราต้องใส่เข้ามาตอนเลี้ยงใหม่นะคะก็คือ120นี่นะคะเท่ากับตัวเนี้ยที่น้ำวงเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องเลี้ยงใหม่อันเนี้ยเป็นวิธีการที่จะทำให้สติปออกมาเป็นสติปค่ะนี่แค่นี้เองง่ายมากเลยนะคะคือหลักการของน้ำเวลาน้ำเลี้ยงยีสต์น้ำเลี้ยงแบบว่าเลี้ยงตามความเข้าใจเราเองเวลาเลี้ยงยีสต์เราเหมือนเลี้ยงน้องเลี้ยงลูกเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้ค่ะเวลาเลี้ยงเนี่ยพวกนี้เราไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกค่ะก็คือถ้าเราให้อาหารเขาเยอะเขาก็จะใช้เวลาในการกินนานหน่อยอะไรเงี้ยถ้าเราอยากจะเก็บรักษาเขาไว้ให้มันแบบอวบอ้วนแข็งแรงอะไรเงี้ยเราก็คือสามารถให้อาหารที่เยอะได้นะคะก็คือ
สามารถ adjust ได้ตามใจของเราเลยแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะขั้นตอนมันไม่มีอะไรเลยมาถึงเนี่ยพอเราเข้าใจเรื่อง hydration เนี่ยเวลาเราดึงยีสต์ออกมาเท่าไหร่เราก็แค่มาถึงสเต็ปแรกก็คือคอนเซ็ปต์มันก็คือการผลว่าสเต็ปแรกก็คือแยกน้ำแยกแป้งแล้วเราก็เอามาเติมแป้งเป็นอันดับที่2เติมแป้งเสร็จปุ๊บหาแป้งได้แล้วเนี่ยแล้วเราก็ถึงจะมาเติมน้ำเราก็จะรู้น้ำหนักน้ำนะคะแค่นี้เองนะคะถ้าใครมีปัญหาสงสัยอะไรอีกก็สามารถ inbox มาถามได้เรายินดีตอบเลยนะคะอย่างที่บอกว่าให้ทำใจล่มๆให้คิดว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากมันเป็นเรื่องง่ายๆนะคะของอย่างนี้เนี่ยไม่ลองทำไม่รู้นะคะกลับไปลองทำแล้วจะรู้เองว่ามันง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe ช่อง Food Deco ด้วยนะจ๊ะ